ำพระบักมีห้องน้ำอยู่โอ้ยมีก่อนนะก่อนขึ้นก่อนโอ้กระบอกมีสิทธิ์แล้วเลยนะครับท่าเรือที่สองนะครับที่จะไปน้ำตกถ้ำพระนะครับนี่ก็ถึงท่าเรือที่สองแล้วนะครับผู้คนรออยู่นะครับรอที่จะขึ้นเรือนะครับเดี๋ยวเราต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะครับรอก่อนซื้อตั๋วนะครับเด็ก20ผู้ใหญ่50นั่งเรือเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นฝั่งนะครับแล้วก็เดินต่อนะครับแล้วก็เดินต่อนะครับเดินพอได้เหนื่อยนะครับไม่ได้ไกลเยอะนะครับพอได้เหนื่อยข้าวของเครื่องใช้แล้วก็เตรียมไว้เองที่นี่ไม่มีขายนะครับเอามาเองนะครับรอคิวอยู่นะครับรอคิวยังจะพึ่งเลยนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับห้ามนำเข้าครับเอาออกมาให้ผมหน่อยมันเป็นกฎระเบียบนะครับเด้อพี่ขออนุญาตนะครับเด้อขอความร่วมมือหน่อยครับเปิดเลยครับผมกำผมหูเลยขออนุญาตขอความร่วมมือนะครับเด้อเห็นใจผมแม่นี่ก็ตรวจนะครับห้ามเอาแอลกอฮอล์เข้าไปนะครับตรวจเข้มนะครับจ่ายภาษีจ่ายให้4 คนเด็ก4ผู้ใหญ่ถ้ากินแล้วกินได้ว่าจะจ่ายกินได้ถ้ากินแล้วกินไม่ได้จะจ่ายนี่รอคิวนี่หมายอยู่ที่ไหนครับอะไรนะน้ำตกอะไรถ้ำพระหรอน้ำถ้ำพระอะไรน้ำตกถ้ำพระเราจะเสียค่าตั๋วให้อุทยานเองนะครับผู้ใหญ่40นะครับผู้สูงอายุเด็กไม่เสียนะครับมันเยอะแยะนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินกันต่อนะครับยังไม่ถึงนะครับ
นี่เดินไปนะครับนี่เหรอสไลเดอร์อะตรงนี้เหรอถึงแล้วนะครับเป็นข้าวถึงแล้วยังถึงแล้วนะครับโอ้อย่าให้เสียเวลาแล้วก็ลงเล่นน้ำกันเลยสวยงามมากเล่นสไลเดอร์สวยงามนะครับสวยงามตามทำมันดีสวยงามมากสวยงามเที่ยวกัน
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เก่งขาดมาแล้ว ขาดแล้วมันไม่ดีเพราะเป็นขาดเป็นตอนเนี่ยมันขาดแล้ว